สวัสดีทุกท่านนะคะมีท่านใดเข้ามาหรือยังนะคะอันนี้เป็นไลฟ์ของวันที่16นะคะเดือน1 2565นะคะวันอาทิตย์บ่าย2นะคะตามที่หมอนัดไว้นะคะวันนี้เราจะคุยกันในท็อปิกว่าตรุษจีนกินอะไรดีนะคะในช่วงนี้ก็ใกล้เวลาของตรุษจีนแล้วนะคะอันนี้เมื่อกี้หมอ มีปัญหาเรื่องสัญญาณนะคะก็เลยไปแก้ไขมานะคะไม่ทราบตอนนี้สัญญาณชัดไหมแล้วก็ท่านใดฟังหมอเนี่ยชัดปะคะถ้าเข้ามาแล้วรบกวนพิมพ์แจ้งหน่อยนะคะอันนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนี่หมอจะคุยประมาณ1 ชั่วโมงนะคะอันนี้คุยจริงแล้วเมื่อกี้ลองทดสอบสัญญาณกันอยู่พักหนึ่งนะคะแล้วก็สวัสดีทั้งฝั่งที่เป็นYouTube แล้วก็ฝั่งที่เป็น Facebook นะคะท่านใดเข้ามาช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยนะคะว่าสัญญาณชัดไหมแล้วก็เสียงชัดปะคะต้องถามทุกรอบเพราะว่าบางทีนั่งคุยไปคุยมาคุยอยู่คนเดียว10 นาทีเลยนะคะคุยนานมากคุย10 นาทีอ้าวท่านนี้ตอบมาแล้วนี่ตอบมาทางนี้แล้วโอเคอุ้ยสวัสดีค่ะโอ้แปลว่าอันนี้มันไม่ ขออภัยนะคะถ้าวันนี้ไม่ได้ตอบอะไรคือว่าเดี๋ยวหมอจะนั่งอ่านไปเรื่อยๆคือว่าเดี๋ยวหมอไปแก้ไขระบบก่อนแล้วกันนะคะแต่สรุปว่ามีท่านมาฟังแล้วแต่ว่าหมออ่านทางปกติไม่ได้ไม่รู้เป็นไรก็ไม่เป็นไรวันนี้หมอแนะนำทีมงานหน่อยนะคะเริ่มจากพี่อ้อนะคะพี่อ้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อเป็นอ่าพี่พยาบาลนะคะที่เชี่ยวชาญอยู่ประจำคลินิกผู้ป่วยไตนะคะพี่อ้อจะมีความรักเกี่ยวกับผู้ป่วยไตมากแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญสุดๆเกี่ยวกับชำนาญสุดๆเกี่ยวกับผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะขออนุญาตให้พี่อ้อแนะนำตัวเองหน่อยค่ะค่ะแนะนำตัวเองเลยนะคะนาวากาศโทหญิงรัตตินันท์สิงห์ประเสริฐเป็นพยาบาลประจำคลินิกโรคไตเรื้อรังโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะประสบการณ์การทำงานก็ดูแลในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนี้มานานมากเลยค่ะก็ประมาณเกือบ10 ปีแต่ว่าถ้าถามว่าชีวิตการทำงานก็คุกคีอยู่กับคนไข้โรคไตมานานก็มีทั้งผู้ป่วยล้างไตผู้ป่วยเปลี่ยนถ่ายไตก็มีประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้มาเรียกว่ายาวนานทีเดียวค่ะก่อนจะมาเข้าดูแลผู้ป่วยโรคไตในการก่อนที่จะมาล้างไตค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประวัติอย่างคร่าวๆค่ะประวัติก็คือว่าพี่อ้อจะยื้อผู้ป่วยไว้สุดฤทธิ์ไม่ให้ฟอกไตนั่นเอง ใช่ก็คือพยายามค่ะ ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำให้ดีที่สุดเพื่อจะชะลอไม่ต้องให้ผู้ป่วยของเราไปรับการฟอกเลือดนะคะอันนี้คือประวัติที่หมอจะเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มากันแค่2 คนนะคะวันนี้มีทีมมาเพิ่มนะคะเป็นน้องนักกำหนดอาหารนะคะท่านใดอยู่ในไลน์กรุ๊ปนะคะแล้วก็สงสัยอิงหน้าตายังไงแพตตี้หน้าตายังไงนะคะสัปดาห์ที่แล้วหมอพาแพทมาร่วมรายการนะคะวันนี้พาอิงมาร่วมรายการอิงสวัสดีค่ะ โอเคอิงเปิดไมค์หน่อยค่ะอิงเปิดไมค์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมได้ยินไหมคะนี่นะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะอิงมาร่วมรายการอิงเป็นน้องนักกำหนดอาหารนะคะมีความชำนาญเกี่ยวกับการกำหนดอาหารว่าผู้ป่วยไตเนี่ยค่ะควรจะมีสัดส่วนการทานอาหารอย่างไรอะไรทานได้อะไรห้ามทานนะคะก็เต็มที่เลยนะคะวันนี้ พาตัวจริงเสียงจริงมาออกสื่อนะคะท่านใดจะถามก็ตามสบายถามได้เลยนะคะให้อิงแนะนำตัวเองให้หน่อยค่ะค่ะก็อิงนะคะร้อยตรีหญิงรวิวรรณพิเชษไพบูลย์ค่ะตอนนี้อิงเป็นนายทหารโภชนาการอยู่โรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินีค่ะก็ประสบการณ์ทำงานเมื่อก่อนนี้ค่ะเป็นนักกำหนดอาหารที่ศูนย์โรคไตค่ะอยู่กับพี่อ้อที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะก็จะดูในทั้งผู้ป่วยล้างไตช่องท้องแล้วก็ผู้ป่วยที่จะเตรียมล้างไตค่ะแล้วก็ผู้ป่วยไตเรื้อรังค่ะเพื่อชะลอไตเสื่อมก็ประสบการณ์ทำงานก็คือทำงานอยู่กับพี่อ้อเนี่ยแหละค่ะมาประมาณ4-5 ปีค่ะแล้วก็ตอนนี้เพิ่งย้ายมาที่โรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินีค่ะประมาณปีกว่าแล้วค่ะที่มาดูแลผู้ป่วยไตที่นี่ค่ะค่ะพี่อ้อมีคนสวัสดีพี่อ้ออยู่ในเฟซนะคะพี่อ้อเข้าเฟซหมอเป็นปะคะหมอจะอ่านไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนถ้าพี่อ้อจะดูก็เอ่อมีมีท่านหนึ่งทักทายพี่อ้ออยู่ในเฟซนะคะแล้วก็
ทาง YouTube นี่หมอก็ยังดูไม่ค่อยเป็นนะดูเองก็ยังดูไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวก็วันนี้นะคะอิงเราจะคุยคือต้องอ่านเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีถ้าไหนทักมาแล้วหมอไม่ได้ทักไปนี่ถ้าทาง YouTube นี่ขออภัยไม่แน่ใจเดี๋ยวหมอลองฝึกดูก่อนนะคะวันนี้ระบบขัดข้องนิดหน่อยแต่ก็ตั้งใจมานะคะก็มาเนี่ยค่ะวันนี้เราคุยกันนะคะเดี๋ยวใกล้เทศกาลของการดูตรุษจีนแล้วนะคะอิงตรุษจีนแล้วก็ผู้ป่วยไตเราเนี่ยค่ะยังมีความกังวลนะคะตรุษจีนปีใหม่อะไรทานได้อะไรทานไม่ได้เนี่ยค่ะนี่ก็เลย list topic กันมาว่าเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องตรุษจีนนะคะจะเริ่มจากพี่อ้อหรือจากอิงก่อนนะคะพี่อ้อไม่ ได้ค่ะ โอเคงั้นก็ให้พี่อ้อเลือกให้พี่อ้อเริ่มแล้วกันนะคะพี่อ้อเจอผู้ป่วยเกี่ยวกับผู้ป่วยไตเราเนี่ยค่ะพอตรุษจีนมีอะไรที่พี่อ้อจะแนะนำไหมคะโอ้ตรุษจีนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจากปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยคนไข้จะมีปัญหาเรื่องอะไรน้ำตาลที่ขึ้นสูงเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่ามีทั้งอาหารพวกขนมเทียนขนมเข่งพวกผลไม้หวานๆเนี่ยค่ะทานส่วนใหญ่เนี่ยน้ำตาลจะมาเลยค่ะน้ำตาลจะขึ้นสูงเพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตของเราเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าโรคไตของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเองส่วนใหญ่มันก็จะมีสาเหตุมาจากโรคพื้นฐานมาก่อนที่มันทำให้โรคมันดำเนินไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มันมีความเสี่ยงหรือว่ามีโรคประจำตัวที่เป็นเบาหวานก็จะต้องคุมน้ำตาลหรือว่าการกินก็จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการกินอาหารประเภทพวกแป้งหรือว่าการรับประทานยาให้ดีๆค่ะอย่างเช่นที่เจอก็มีพวกขนมเทียนขนมเข่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ต้องกินที่ให้มันไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปอะค่ะเอาทีละประเด็นก่อนนะคะว่าที่เจอน้ำตาลสูงค่ะโอเคอิงมีอะไรเสริมไหมคะเกี่ยวกับประเด็นน้ำตาลกับตรุษจีนเนี่ยค่ะค่ะก็คือน้ำตาลที่อย่างที่พี่อ้อบอกไปอะค่ะก็คือจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำตาลทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าผลไม้ก็เยอะขนมก็เยอะค่ะนอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยยังจะมีเรื่องของตัวของเขาเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ที่ขึ้นนะคะก็จะขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็รวมทั้งค่าไขมันบางตัวก็ขึ้นได้เหมือนกันค่ะแล้วก็โพแทสเซียมค่ะโดยเฉพาะคนไข้ไตระยะท้ายๆอะค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมเนี่ยก็คือถ้าเป็นช่วงเทศกาลงานไหว้ต่างๆค่ะโพแทสเซียมก็จะสูงขึ้นอันนี้ก็คือเป็นปกติของผู้ป่วยโรคไตที่เราเจอกันในคลินิก CKD แล้วก็คลินิก DM คลินิกเบาหวานค่ะเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ก็ขอเสริมอีกสักนิดนึงนะคะนอกจากน้ำตาลเนี่ยไอผัดหมี่ซั่วที่เราเจอกันบ่อยๆอ่ะมันเป็นแป้งด้วยใช่ไหมคะมันก็จะมีความเค็มอยู่ในนั้นปัญหาอย่างหนึ่งที่เราจะเจอกันคนไข้ก็จะบวมมาแล้วก็น้ำหนักตัวก็จะขึ้นเยอะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องพึงระวังจริงๆอะค่ะแล้วก็มีเรื่องโปรตีนเกินค่ะจากพวกไก่เป็ดไก่ที่ใช้ว่าอย่างเงี้ยค่ะน้ำจิ้มเป็ดพะโล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตัวของนอกจากโซเดียมเกินแล้วเนี่ยก็จะมีพวกของยูริกแล้วก็โปรตีนที่เกินด้วยค่ะพอเกินปุ๊บค่า BN ก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนเนี่ยก็คือจะมีการดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอด้วยเพราะว่าเหนื่อยจากการที่ว่าต้องบางคนก็ต้องเตรียมงานไหว้เตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนนะก็จะมีทั้งไหว้บรรพบุรุษไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีหลายเทศกาลที่เขาต้องเตรียมก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่าทำงานบ้านจนเหนื่อยก็เลยไม่ค่อยได้จิบน้ำหรือไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาเหมือนกันอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันพอกินน้ำไม่พอเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ GFR หรือว่าการทำงานไตของไตเนี่ยมันจะดรอปลงอันนี้เราก็เห็นได้ในหลายๆเคสเลยที่เราเจอกันในคลินิกโรคไตเรื้อรังอะค่ะมันก็จะมาตามกันเลยค่ะทั้งแป้งทั้งน้ำตาลทั้งความเค็มน้ำไม่พอสุดท้ายก็มาลงที่ไตการทำงานไตก็มันก็ลดลงไปจริงๆแล้วคนไข้ก็จะเครียดนิดนึงค่ะว่าแบบทำไมไตลงไปอีกแล้วก็จะเครียดแล้วก็มาแบบว่าต้องกดดันตัวเองในการที่จะคุมอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับจะพยายามหาสาเหตุบางคนก็จะเหมือนกับว่าด้วยความที่เป็นเทศกาลรวมญาติค่ะก็จะมีการแนะนำจากญาติหรือจากคนรู้จักจากในไลน์ที่แชร์กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นว่าจะได้รับข้อมูลที่อาจจะเหมือนกับบิดเบือนจากความเป็นจริงไปในช่วงเทศกาลด้วยอะค่ะค่ะเราให้ทานไหมคะสรุปว่าให้ทานได้ไหมคะเวลาแบบสมมุติว่าคนไข้เราเนี่ยค่ะไปร่วมตรุษจีนนี่ไปได้ไหมคะสมมติว่าลองคิดว่ามีคนไข้สักคนหนึ่งเราไปตรุษจีนเราจะมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างไหมคะว่าเราควรจะต้อง1 2 3ยังไงก่อนที่จะ
ไปร่วมตรุษจีนอย่างที่ไม่กระทบค่าไตเราเนี่ยค่ะถามว่าไปได้ไหมไปได้ เพราะยังไงมันก็เป็นเราก็ต้องไปเจอญาติใช่ไหมคะก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ไปนะคะแต่ไปเนี่ยเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงว่าเราจะกินอะไรขนาดไหนถ้าเป็นน้ำตาถ้าเป็นเบาหวานคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันเราก็ต้องพยายามเลี่ยงอาหารพวกแป้งน้ำตาลก็คือกินอยู่ในปริมาณที่มันจำกัดหรือว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปหรือถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องเจาะน้ำตาลอยู่ในคนไข้ที่เป็นกลุ่มเบาหวานก็สามารถที่จะเช็คระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเราดูก่อนเราจะได้รู้ว่าน้ำตาลเราสูงมากน้อยขนาดไหนเราต้องใช้ยาตามแผนการรักษาของคุณหมอหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงค่ะก็น่าจะเป็นว่าอาจารย์อิงมีอะไรเสริมคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมพกยาไปค่ะเพราะว่าบางคนก็คือว่าเวลาไปบ้านญาติอะไรเงี้ยค่ะก็จะลืมพกยาไปก็กลายเป็นว่าไม่ได้ทานยาอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เหมือนกันค่ะก็ให้พกยาไปด้วยใช่จริงๆเราพยายามจะบอกผู้ป่วยของเราใช่ไหมคะว่าเวลาถึงเทศกาลต่างๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวมาละหลังเทศกาลปุ๊บเดี๋ยวบางทีผลเลือดเราจะมีหลายๆอย่างที่ต้องกังวลนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งตัวตั้งใจดีๆนะคะว่าเดี๋ยวจะเทศกาลนะคะส่วนใหญ่ที่จะเจอก็จะเป็นเทศกาลใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ได้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะต้องคุมบางทีเพลินนะคะเพลินก็จะมีสิทธิ์เกิดเรื่องได้อย่างไรก็ตามเราจะพยายามเน้นว่าเราจะไม่ได้ให้ผู้ป่วยของเรานะคะอยู่บ้านค่ะไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องคบใครอย่างนั้นไม่เอานะคะกิจกรรมใดๆค่ะสังสรรค์เนี่ยค่ะมีสัมพันธ์ที่ดีกับในครอบครัวนี่ท่านก็ทำไปนะคะแต่ว่าท่านก็ยังต้องทราบว่ามีบางอย่างที่ท่านจะต้องคุมนะคะโดย 2-3 ประเด็นหลักนะคะที่วันนี้พี่อ้อแล้วก็อิงช่วยกันลิสต์มาก็คือเรื่องของประเด็นน้ำตาลนะคะยูริกแล้วก็เรื่องของการจิบน้ำบ่อยๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราอาจจะข้ามไปถ้าเกิดยังไม่มีท่านใดถามเพิ่มอยู่ในหรือถามเพิ่มแล้วหมออ่านไม่เจอขออภัยจริงๆนะคะงั้นก็เราไปตอบคำถามในไลน์ออฟฟิเชียลกันนะคะอันนี้ก็คือระหว่างรอคุณหมออ่านคำถามไลน์นะคะก็คือจะบอกว่าอย่างตัวของเป็ดไก่ที่เราไหว้อะค่ะก็คือเวลายูริกอะค่ะก็คือระหว่างรอคุณหมออ่านคำถามไลน์นะคะก็คือจะบอกว่าอย่างตัวของยิ่งหรือที่อ๋อโอเคก็คือตอนช่วงระหว่างรอคำถามเนี่ยค่ะก็คือมีเรื่องของเป็ดไก่ค่ะก็คือว่าอย่างคนไข้ไตระยะท้ายๆเนี่ยก็จะจากที่เห็นในคำถามในไลน์กรุ๊ปหรือว่าในไลน์ OA ค่ะก็คือจะกังวลกันเรื่องโปรตีนเกินโปรตีนขาดว่ากินได้ไหมกินยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าเราถ้าเรารู้คำนวณโดยคร่าวๆได้แล้วค่ะว่าเราควรได้รับโปรตีนเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้วิธีการที่ว่าโอเคเราเป็ดตัวนึงไก่ตัวนึงที่เราว่ายมาค่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าโควต้าในการทานเนื้อสัตว์ของเราเท่าไหร่เราก็สามารถที่ตักเข้ามาสมมติว่าวันนึงนะคะเราได้สมมุตินะคะเราได้ประมาณ9ช้อนเราก็สามารถที่จะ5ช้อนกินกลางวัน2ช้อนกินตอนเช้าแล้วก็อีก2ช้อนกินตอนเย็นก็ได้เหมือนกันคือเนื้อสัตว์เป็นเหมือนกับการนับเนี่ยนับทั้งวันเราจะไม่นับเป็นมื้อๆไปอะค่ะมันมื้อนึงอาจจะน้อยมื้อนึงอาจจะมากอันนี้ก็คือได้เหมือนกันคือเฉลี่ยทั้งวันแล้วควรจะเป็น9ช้อนโต๊ะและอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราจะทานนะคะต่อแม้ว่าปลาข้างหน้าค่ะเราจะมีปลาว่ายอะไรอย่างนี้ด้วยถ้าสมมติว่ามีปลาวางอยู่ข้างหน้าตัวใหญ่มากเลยค่ะปลาเนี่ยหนักประมาณสักครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้กินหมดเราก็ไม่ต้องไปนับมันว่ามันคืออะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของโปรตีนนะคะมันนับรวมทุกอย่างค่ะน้ำย่อยในร่างกายของเราค่ะมันมีย่อยระบบร่างกายเราค่ะรู้จักการย่อยอาหารแต่ว่ามันก็รู้จักแค่ไม่กี่แบบค่ะถ้าแบ่งพวกสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะก็มี3อย่างก็คือข้าวแป้งตัวของข้าวแป้งเนี่ยจะเรียกคาร์โบไฮเดรตค่ะก็จะรวมผลไม้ไปด้วยไขมันแล้วก็โปรตีนน้ำย่อยเราจะรู้จักแค่สารอาหารที่ให้พลังงานมี3อย่างนี้นะเขาไม่ได้แบ่งน้ำย่อยมาว่าน้ำย่อยโปรตีนที่1ไปย่อยปลาไปย่อยหมูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาหมูไก่ไข่เป็ดห่านนกกระจอกเทศเนื้อจระเข้เนื้อฉลามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะมานับรวมเป็นโปรตีนหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่มีโปรตีนไหนที่คนป่วยโรคไตควรจะกินเป็นเหมือนกับชัดเจนนะคะก็คือเหมือนกับเราทานกันไปแล้วแต่ว่าความชอบ1และ2คือให้จำกัดปริมาณที่ทานดีกว่าค่ะถ้ามันเป็นเนื้อสัตว์ที่ติดมันอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปหน่อยหรือเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเปรียบเทียบกันนะคะสมมุติว่าเราบอกเรากลัวเนื้อแดงใช่ไหมคะแต่ถ้าเนื้อแดงอันนั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อสะโพกหมูหรือเนื้อสันนอกหมูที่มันไม่ได้ติดมันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรจะเลือกทานอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อืมก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีคนคิดว่าเลือกทานแต่ปลาแต่ว่ากินปลาเต็มที่เลยบางทีเนี่ย อันนี้ประเด็นนี้ก็ต้องระวังนะคะ กินแต่ปลาแต่ไข่ไม่คิดว่าปลากับไข่เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มโปรตีนกินมาเยอะเต็มที่เลย เราก็จะเห็นได้ในหลายๆเคสที่เป็นประเด็นแบบนี้นะคะยังไงปลาไข่ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะก็ต้องกินอยู่ในปริมาณที่จำกัดอยู่เหมือนกันค่ะก็จะเหมือนตอบที่ในไลน์กลุ่มที่เมื่อเช้านี้ค่ะมีคนถามเรื่องไข่ชงน้ำข้าวอะค่ะอันนั้นก็คือเหมือนกันว่าไข่ชงน้ำข้าวก็คือโปรตีนที่ได้จากไข่ก็คือยังเป็นไข่เหมือนเดิมค่ะการที่ว่าไข่ชงน้ำข้าวเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นผู้ป่วยล้างไตค่ะเพราะว่าถ้าผู้ป่วยล้างไตเนี่ยการล้างไตเนี่ยจะทำให้โปรตีนหลุดออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการโปรตีนเสริมเข้าไปเพื่อให้เขาจะได้มีแรงขึ้นเพราะว่าด้วยอะไรหลายอย่างค่ะผู้ป่วยโรคไตผู้ป่วยที่ล้างไตทางช่องท้องล้างไตด้วยเครื่องฟอกเครื่องไตเทียมค่ะหรือว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งพวกกลุ่มคนพวกนี้ค่ะต้องการพลังงานพวกโปรตีนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะกินไข่ขาวชงน้ำข้าวเนี่ยก็คือไม่ห้ามแถมสนับสนุนให้กินด้วยแต่ถ้าเราเป็นไตเสื่อมค่ะแล้วเราอยากชะลอไตเสื่อมเราไม่ควรจะกินเหมือนคนที่เขาล้างไตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากล้างไตห่างไกลจากคำว่าล้างไตเราไม่ควรจะไปเรียนแบบเขาในการกินไข่ขาวชงน้ำข้าวยกเว้นในกรณีที่ว่าไม่สามารถทานได้เลยอันนั้นนะคะการใช้อาหารทางการแพทย์หรือการใช้ไข่ขาวชงน้ำข้าวหรือวิธีการอื่นๆเสริมอื่นๆนะคะมันอาจจะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแต่ถ้าเรากินได้ปกติอาหารปกติเราชอบเรากินได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยรู้สึกว่าอาหารทุกอย่าง enjoy eating กินได้ทุกอย่างเราก็ไม่ควรต้องไปหาพวกนั้นมาเสริมอะค่ะเพราะพอมาเสริมปุ๊บมันจะกลายว่ามันจะทำให้ร่างกายไม่ใช่ว่ามันดีไปในทางบวกอย่างเดียวค่ะมันก็จะไปทางลบได้ด้วยเหมือนกันก็คือเกินนั่นเองนะคะของท่านทานพออยู่แล้วไปเสริมจะเกินนะคะอีกนิดนึงในกรณีที่ถ้าเกิดท่านฟอกเลือดไตอย่างเงี้ยค่ะฟอกเลือดไตจริงๆเมนูไข่ขาวกับน้ำข้าวเนี่ยจริงๆไม่ห้ามทานแต่ถามสนับสนุนมากๆเลยหรือเปล่าระวังน้ำระวังตรงน้ำถูกไหมคะฟอกเลือดไตบางทีถ้าเกิดว่าจะทานเนี่ยท่านไม่ทานไข่ขาวล้วนไปเลยไม่ต้องมาน้ำข้าวนะคะเพราะฉะนั้นเมนูนี้เนี่ยดูท่าแล้วเหมือนกับจะเหมาะสมสำหรับไม่กี่คนนะคะเนาะคิดว่าไม่จริงๆแล้วในกลุ่มคนไข้ล้างไตก็ไม่ค่อยแนะนำให้กินน้ำข้าวนะคะอย่าลืมว่ามันมีแคลเซียมฟอสฟอรัสมันจะมีผลต่อเรื่องกระดูกนะคะเพราะว่าในกลุ่มคนไข้ที่ล้างไตแล้วเนี่ยปัญหาที่เรากลัวก็คือนอกจากโรคหัวใจโรคติดเชื้อก็คือเรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากกระดูกพรุนกระดูกบางเพราะฉะนั้นจริงๆก็จะจำกัดในเรื่องของการรับประทานแคลเซียมฟอสฟอรัสอยู่ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทานเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างน้ำข้าวมันก็คือน้ำกลุ่มคนพวกนี้ก็จะต้องควบคุมน้ำอยู่แล้วค่ะใช่ถ้าจะข้าวก็ข้าวไข่ก็ไข่น้ำก็น้ำแต่ว่าจะมารวมกันไม่ได้ห้ามแต่สุ่มเสี่ยงในการที่จะแปลความผิดมากกว่าค่ะอิงมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆก็คือเรื่องของการทานพวกไอ้ต้มหน่อไม้จีนหรืออะไรในช่วงเทศกาลตรุษจีนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะเพราะว่าหน่อไม้อย่างที่รู้อยู่แล้วว่ามันก็เป็นยูริกแล้วก็พวกหน่อไม้แห้งหน่อไม้จีนแห้งเนี่ยมันก็จะมีพวกแปรรูปมันก็จะมีพวกของความเค็มเข้ามาด้วยอะค่ะอันนี้ก็จะต้องพึงระวังอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็มันจะต้มอยู่กับพวกโปรตีนด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็จะต้มกับน้ำพะโล้ค่ะถ้าทางสมมติว่าเป็นต้มหน่อไม้จีนก็จะต้มกับพะโล้ต้มกับบางทีก็ต้มกับขาหมูค่ะถ้าสมมติว่าบางบ้านเนี้ยก็จะต้มขาหมูทีนี้พอต้มขาหมูยูริกก็มาจากพวกน้ำต้มกระดูกน้ำต้มไข่ทอดอยู่แล้วค่ะทานเข้าไปก็คือจะเป็นยูริกเสริมกันค่ะมันก็จะทำให้เราปวดข้อปวดเข่าได้แล้วก็อีกตัวนึงบางคนเนี่ยจะไม่ต้มใส่ขาหมูก็ได้จะใส่เป็นถั่วลิสงอะค่ะอันนั้นก็เหมือนกันก็ทำให้ยูริกขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าอย่างที่บ้านนี้ค่ะอันนี้แชร์ว่าของที่บ้านเนี่ยจะใช้เป็นน้ำต้มกระดูกเพราะแม่จะใช้ค่อนข้างบางครั้งทำจับฉ่ายค่ะแม่ก็ใช้เป็นสันคอแทนไม่ใช้เป็น3 ชั้นเพราะว่ามันจะน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งเลือกได้เหมือนกันถ้าเราจะถามว่าทานได้ไหมก็ถ้าช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าผลเลือดเราเป็นยังไงเรามียูริกสูงไหมเรามีโพแทสเซียมสูงไหมเราสามารถจะดูก็ได้ค่ะถ้าสมมติว่าช่วงเนี้ยยูริกเราไม่ได้สูงเราก็อาจจะทานได้แต่ว่าอย่าปริมาณอย่าเยอะเพราะถ้าเยอะปุ๊บก็จะเสี่ยงว่าจะสูงได้เหมือนกันยูริกก็จะสูงได้ถ้าโพแทสเซียมในเลือดเราตอนเนี้ยมันปกติเราก็โอเคทานผลไม้ปกติของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ตอนช่วงนั้นเนี่ยเราโพแทสเซียมสูงเราก็เลี่ยงผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงไปมันก็ทำให้เราสามารถทานอาหารได้ตามเทศกาลได้อะค่ะนี้นะคะ
ตงกวาต้องเอาไส้ออกไหมคะ ถ้าแตงกวานะคะแตงกวาก็คือทุกอย่างค่ะที่มันมีเมล็ดอะค่ะยูริกก็จะสูงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราทานแตงกวาเนี่ยแนะนำให้ปอกเปลือกเอาเมล็ดออกอะค่ะก็จะช่วยลดยูริกได้เหมือนกันคำถามนี้เราก็จะเจอบ่อยในคลินิกเลยค่ะว่าทานแตงกวาจะต้องเอาเมล็ดออกไหมเพราะว่าคนก็จะกลัวยูริกแล้วปัญหาที่เราเจอบ่อยๆเลยค่ะอย่างเวลาที่เราทำคลินิกเราจะรู้เลยว่าปัญหายูริกสูงเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของคนไทยเลยในต่างประเทศเนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงประเด็นเนี้ยแต่ถ้าเราทำงานอยู่ในคลินิกเราจะสังเกตเลยว่าคนไข้ของเราเนี่ยกลุ่มยูริกจะค่อนข้างสูงมันสูงจากอะไรสูงจากไตที่มันทำงานลดลงแล้วก็ที่มันสูงขึ้นโอกาสที่ยูริกมันจะมาตกตะกอนอยู่ในเนื้อไตแล้วมันจะทำให้ไตเสื่อมก็จะมีสูงขึ้นนะคะแต่ปัญหานี้ก็ต้องพึงระวังด้วยค่ะเพราะว่าประเทศเราชอบทานน้ำพริกไงคะพี่อ้อเราชอบทานน้ำพริกผักต้มนึกอะไรไม่ออกคนไข้ก็บอกว่ามันเป็นจริงๆอะค่ะน้ำพริกกับผักอะค่ะก็จริงๆจะว่ามันเป็นเมนูที่โปรตีนต่ำไหมมันก็คือต่ำค่ะเพราะโปรตีนก็แทบจะไม่มีเลยอะค่ะในนั้นแต่ว่าจะต้องระวังปัญหาเรื่องของเกลือที่ปริมาณโซเดียมที่สูงอะค่ะแล้วก็ตัวของผักที่ว่ายูริกบางอย่างค่ะเขาจะค่อนข้างสูงด้วยก็เลยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะโอเคอันนี้มีคนทักทายพี่อ้อมานะคะสวัสดีค่ะทักอิงด้วยนะคะแปลว่ารู้จัก2ท่านนี้เลยนะคะโอเคอันนี้นะคะนี่มีท่านนี้ถามนะคะบอกว่าผิดนัดนะคะไม่ได้ไปเจอคุณหมอเพราะว่าไปทำงานต่างจังหวัดค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปเจอคุณหมอนะคะแล้วก็ถามว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้จะตอบว่าอะไรดีจะตอบว่าตอบยากนะคะจะตอบว่าตอบยากส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำการทานยาปกติแล้วก็ไปตามคุณหมอนัดให้เร็วที่สุดละกันนะคะถ้ามีอาการผิดปกติก็ไปหาคุณหมอก่อนละกันพี่อ้อว่าไงนะคะถ้าผิดนัดไปกี่เดือนนะคะเพราะโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นคุณหมอโรคไตเนี่ยถ้าการคงที่ก็จะนับประมาณ 3-4 เดือนที่จะไปเจอกันครั้งหนึ่งเพื่อที่จะประเมินผลเลือดแต่ถ้าไปซื้อยาทานเองไม่ทราบว่าคุณหนิงเนี่ยไม่ได้ไปเจอคุณหมอกี่เดือนแล้วกลัวผลเลือดมันจะผิดปกติถ้าให้ดีก็ควรจะต้องรีบกลับไปพบคุณหมอเพื่อที่จะติดตามผลเลือดแล้วก็คุณหมอก็จะได้รักษาอาการป้องกันภาวะแทรกซ้อนตามผลเลือดที่จะเกิดขึ้นนะคะไปทานยาเองก็ไม่คิดว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักนะคะค่ะโอเคท่านนี้นะคะมีท่านใดอ่านออกไหมคะหมอไม่แน่ใจจริงมาจากมีทักมาจากประเทศเราแน่ๆเลยใช่ใช่ไหมหมออ่านออกแล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาตอบอันนี้กันบ้างไลน์ Official นะคะเพื่อนหมอบอกว่าท่านไว้ว่าเดี๋ยวจะตอบในไลฟ์ก็เลยตอบแล้วกันนะคะบอกไปแล้วก็ตอบก็ท่านนี้บอกว่าอายุ56นะคะ GFR 84ต่ำกว่าปกติใช่ไหมครับแล้วก็ทำไงให้ค่า GFR มันขึ้นบอกให้หน่อยได้ไหมครับแล้วก็นั่นนะคะ84นี่ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะคะแล้วก็อาจจะถือว่าท่านไม่ได้เป็นโรคไตด้วยซ้ำ GFR 84นะคะการที่จะบอกว่าท่านเป็นโรคไตอยากให้ไปดูผลปัสสาวะนะคะผลปัสสาวะดูว่าผลปัสสาวะมีโปรตีนในปัสสาวะไหมนะคะมีเม็ดเลือดแดงอะไรออกมาไหมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อัลตราซาวด์นะคะถ้าเกิดตรวจทั้งหมดแล้วค่ะไม่เป็นอันนี้ท่านไม่ได้เป็นโรคไตนะคะก็ทานอาหารเหมือนคนทั่วไปนะคะก็คือคุมอาหารเค็มคุมอาหารมันนะคะอันนี้ก็หมอตอบให้แล้วขออนุญาตติ๊กแต้มก่อนว่าตอบให้แล้วในไลน์ก็ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตอะค่ะหรือว่าเป็นระยะไตระยะต้นๆนะคะไม่ถึง3แบบ 3A หรือว่าเป็นแค่1เขาเรียกนะเหมือนกับว่ามีแค่ความเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กลับไปคุมโรคอะค่ะที่เป็นอยู่เช่นคุมเบาหวานคุมความดันให้อยู่ในระดับที่เหมือนกับว่าที่มันเป็นปกติอะค่ะที่มันให้มันแบบว่าคุมให้มันเป็นปกติอะค่ะมันก็จะทำให้การชะลอไตเสื่อมค่ะก็คือไม่ต้องไปกังวลเรื่องไตเยอะก็ด้วยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นวิธีการชะลอไตเสื่อมอีกวิธีนึงที่ว่าคุมน้ำตาลให้ได้ให้อยู่ในระดับปกติค่า A1C ไม่เกินค่าไขมันไม่เกินอย่างเงี้ยค่ะยูริกอยู่ในค่าปกติถึงแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะถ้าเราคุมตรงนี้ได้อยู่อะค่ะไตมันก็จะการเสื่อมของไตค่ะมันก็จะช้าลงปกติ
จ้ะโอเคเดี๋ยววันนี้พี่เราเสริมอะไรไหมคะงั้นเดี๋ยวไปต่อ ความเครียดเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าความเครียดเนี่ยมีผล เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าก็คือคนที่เรามีความเสี่ยงหรือว่ามีโรคประจำตัว อย่างที่อิงบอกก็คือกลับไปคุมโรคพื้นฐานของเราให้ดี แล้วก็มันศึกษาหาความรู้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้เกิดความเครียด เพราะความเครียดก็เป็นบ่อเกิดที่จะทำให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แล้วก็อีกข้อหนึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของการออกกำลังกาย อย่าลืมเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการทำงานของหัวใจก็บอกว่าคุณแม่เป็นคุณพรพันธ์นะคะบอกว่าคุณแม่เป็นไตระยะ4นะคะน่าจะ GFR นะคะ15ค่ะแล้วก็เคตานีน 2.7 นะคะ เป็นความดันค่ะอายุ84เพิ่งจะฉีดยาฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะให้แนะนำการคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยไตระยะ4ค่ะไตระยะ4เป็นเบาหวานด้วยใช่ไหมคะมีความดันอย่างเดียวหรือบอกว่าเป็นความดันค่ะพี่ความดันไหมเนี่ยความดันค่ะความดันไตระยะ4ค่ะพี่เป็นความดันอย่างเดียวแล้วเป็นไตระยะ4อายุ84ปีมันก็คือด้วยอายุก็มันก็ทำให้ไตเสื่อมไปตามวัยอยู่แล้วแล้วก็ความดันไม่ได้บอกมาใช่ไหมคะว่าความดันพื้นฐานของเขาความดันอยู่เท่าไหร่คุมความดันได้ไหมบอกแค่นี้เลยค่ะบอกแค่นี้เลยค่ะก็เลยว่าไม่งั้นก็จะต้องเป็นเราแนะนำว่าต้องคุมความดันให้ดีนะคะใช่ค่ะก็พื้นฐานของเราเลยค่ะก็คือต้องคุมความดันให้ได้ความดันที่เหมาะสมก็ควรจะอยู่ประมาณถ้าไม่มีเบาหวานร่วมด้วยก็อาจจะอยู่ได้ถึง140/80แต่แนวปฏิบัติอันใหม่ก็ประมาณไม่เกิน130/80ถ้าทำได้ก็จะเยี่ยมมากถามว่าแล้วจะคุมความดันได้ยังไงก็คุมได้2แบบก็แบบใช้ยากับไม่ใช้ยาถ้าแบบใช้ยาก็คือทานยาตามคุณหมอสั่งคุณยาความดันนะคะแต่ขอเน้นย้ำว่าให้ทานเป็นเวลาเดียวกันเพื่อที่ให้ระดับยาในตัวเนี่ยมันคงที่แล้วมันจะได้คุมความดันได้อันนี้คือแบบใช้ยาแต่ถ้าแบบไม่ใช้ยาก็คือก็จะต้องไปเน้นในเรื่องของการรับประทานอาหารในเรื่องของเค็มน้ำก็ต้องคุมให้ได้แล้วก็ต้องมาคุมในเรื่องของโปรตีนเดี๋ยวอิงจะพูดต่อว่าโปรตีนเนี่ยควรจะทานประมาณเท่าไหร่ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะ4นะคะอันนี้ก็คือการที่ดูแลตัวเองในคนไข้โรคไตระยะ4ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงค่ะค่ะอันนี้เขาบอกน้ำหนักส่วนสูงมาไหมคะคุณหมอแค่นั้นเลยค่ะอิงเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะใช่มันก็เลยคำนวณไม่ค่อยได้ก็เลยทางสมมติว่าเคตีนินนะคะถ้าพูดถึงเคตีนินสูงก่อนเคตีนินนะคะมันคืออัตราการสลายของกล้ามเนื้อมันอาจจะเหมือนหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเขามีการคำนวณอยู่แล้วอะค่ะด้วยตัวเองอันเนี้ยก็อาจจะสุ่มเสี่ยงว่ามันไปได้ทั้ง2ทางเลยค่ะอันแรกก็คือทานเกินอันที่2คือทานขาดอันเนี้ยพอมันไม่ได้บอกมาปุ๊บมันก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะทานเกินหรือจะทานขาดดีดังนั้นกรณีนี้ในพูดถึงว่าโอเคถ้าลดเคตีนินก็คือคุมโปรตีนพยายามให้ได้ต่อน้ำหนักตัวค่ะให้มันโอเคก่อนอันแรกเพราะว่ามันบอกตัวเลขเป็นตรงๆไม่ได้เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรมาให้เลยค่ะอันที่2คือเคตีนินนะคะลองไปดูระดับน้ำในร่างน้ำค่ะว่าจิบน้ำบ่อยหรือเปล่าบางคนนะคะจะมีปัญหาว่าพอคุณหมอสั่งว่าจำกัดน้ำก็คือจะแบบว่าโอเคฉันไม่ทานเลยจะทานหลังแค่กินข้าวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะดูได้ว่าน้ำที่คุณหมอสั่งให้จำกัดอะค่ะสมมติว่าจำกัดประมาณลิตรนึงเราเนี่ยค่อยๆจิบทั้งวันอะมันได้อยู่แล้วค่ะลิตรนึงอะมันแบ่งเฉลี่ยกันไปได้ไม่จำเป็นต้องทานหลังอาหารอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุมเรื่องของดูปริมาณน้ำว่าเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ดูเรื่องของการบวมด้วยค่ะว่ามีบวมหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยค่ะก็คือทานน้ำมากก็คือบวมมากแล้วบางคนก็คือมีปัญหาเรื่องโปรตีนขาดก็จะมีปัญหาเรื่องการบวมได้เหมือนกันอันนี้ในกรณีนี้เนี่ยไม่แน่ใจเลยค่ะว่ามันจะเป็นโปรตีนเกินหรือโปรตีนขาดเพราะข้อมูลมาให้ไม่ครบอะค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของอาหารเสริมมีทานหรือเปล่ามีทานตัวอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอาหารเสริมที่เหมือนกับประมาณว่าไม่อยากไอ้นี่เหมือนกันคือไม่แน่ใจว่ามีการทานยาหรืออาหารเสริมอะไรด้วยหรือเปล่าอะค่ะที่มันนอกเหนือจากที่แพทย์สั่งอะค่ะแล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายขยับตัวได้บ้างหรือเปล่าหรือว่ายังแบบว่ามีการออกกำลังกายอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันหลายๆปัจจัยค่ะเพราะว่าเคตีนินอะอย่างที่บอกมันคือมันเกี่ยวข้องกับการสลายของกล้ามเนื้อด้วยอะค่ะก็เลยมันมีสายปัจจัยในการที่ว่ากล้ามเนื้อจะสลายได้ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาข้อมูลอาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มหน่อยอะค่ะ
โอเคค่ะมีข้อมูลแล้วค่ะเดี๋ยวเคสต่อไปนะคะขออนุญาตไปเคสต่อไปเคสนี้มีข้อมูลนะคะก็บอกว่าท่านนี้นะคะเป็นเดี๋ยวดูก่อนว่าผู้หญิงผู้ชายบอกว่าถามคุณหมอแต่คุณหมอส่งต่อนักกำหนดอาหารเลยแล้วกัน ถามคุณหมอนะคะน้ำหนัก100 กิโลกรัมนะคะสูง165ค่ะแล้วก็บอกว่าคุณหมอให้ลดน้ำหนักนะคะครั้งแรก135 กิโลนะคะตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่100 กิโลนะคะใช้เวลา5 เดือนเป็นผู้หญิงนะคะเขาใช้คำว่าค่ะตอนแรก135ตอนนี้เหลือ100 กิโลนะคะใช้เวลา5 เดือนแล้วก็ทานอาหาร2 มื้อนะคะมื้อแรกทานตอนประมาณ10 โมงถึง11 โมงค่ะมื้อที่2ทานตอน4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะคะค่าการทำงานของไตเท่าเดิมอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าทานข้าววันละ2 มื้อจะมีผลเสียกับไตไหมคะแล้วก็ถามอีกข้อนึงนะคะว่าถ้าทานอาหารน้อยกว่าที่คำนวณตามระยะไตจะมีผลเสียหายอะไรไหมคะเช่นคำนวณได้36 กรัมแต่ว่าทานจริงแค่30 กรัมเพราะว่ากลัวจะเกินนะคะแล้วก็ให้ผลเลือดมาค่ะน้ำตาลสะสมได้ 5.3 น้ำตาลได้92นะคะเคโตนีนท่านนี้เคโตนีน2นะคะ GFR ได้38ค่ะแล้วก็มีไตรกลีเซอไรด์นะคะ173ค่ะคอเลสเตอรอลปกติเดี๋ยวหมอตอบอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะโดยส่วนใหญ่อะค่ะเวลาถ้าตัวใหญ่นะคะอย่างเนี้ยหมอขออนุญาตใช้ว่า100สูง165แล้วหนัก100อย่างเงี้ยค่ะการที่ท่านมีน้ำหนักตัวเยอะกว่าทั่วไปอย่างเงี้ยมีความจะไม่ค่อยดีกับไตนะคะแล้วก็ถ้าเกิดพบหมอก็จะแนะนำเช่นเดียวกับที่คุณหมอเขาแนะนำค่ะว่าจำเป็นจะต้องลดน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวว่าทาน2 มื้อหรือว่าทาน3 มื้อนะคะถ้าทาน2 มื้อสามารถทานได้ถ้าท่านสบายใจสะดวกแบบนั้นนะคะแล้วก็หรือว่าจะอยากทานเป็น3 มื้อก็3 มื้อ2 มื้อก็2 มื้อนะคะมันจะขึ้นกับว่าแคลอรี่ต่อวันนะคะแล้วก็สารอาหารต่อวันจะเป็นเท่าไหร่แต่ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็น2 มื้อหรือ3 มื้ออย่างไรก็ตามนะคะในบางท่านจะไปฟังแบบทำ IF ไหมงั้นทานมื้อเดียวไหมแล้วแบบหายไปนานๆอันนี้ต้องระวังมันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเช่นบางคนมีโรคประจำตัวอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะมีเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอเขาจัดยาให้ตามมื้อปรากฏท่านไม่ทานอาหารมีความสุ่มเสี่ยงในการที่อาจจะเกิดน้ำตาลต่ำได้นะคะนี่การคำนวณเกี่ยวกับเรื่องโปรตีนนะคะว่าตอนนี้ค่ะน้ำหนักจากเทียบจากน้ำหนักตอนนี้100 กิโลนะคะแล้วก็บอกคำนวณนะคะคำนวณจากอะไรได้เป็น36 กรัมแต่ทานจริง30 กรัมอันนี้เป็นไรไหมคะอันนี้คือการนี้อิงกำลังงงอยู่ค่ะว่า36อ่ะมันคือโปรตีนคำนวณจากใช่ค่ะคำนวณยังไงเพราะว่าอิงคำนวณยังไงก็ไม่ได้36เลยค่ะมันได้เกินตลอดเลยดูลิงจาก165ลบ105กันนะคะได้60ค่ะ60คูณ0.6พอดีเลยค่ะอิงแปลว่าที่นี้เนี่ย36จากทีเนี้ยค่ะทีนี้ต้องคิดเป็นไตระยะท้ายเลยล่ะเนาะจริงๆจะใช่เพราะเขาไอ้นี่นะคะเขาGFR เขาเหลือ38ใช่เขาที่36คือ GFR เนี้ยค่ะแต่เดิมก็คือเท่าเดิมหรือว่ามันลดลงคะแต่เขาคิดลิงก์จากideal body weight ใช่คืออันนี้ค่ะในกรณีเนี้ยก็คือว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องการลดน้ำหนักใช่ไหมคะ1ละแต่ไตรกลีเซอไรด์จะสังเกตว่าไตรกลีเซอไรด์อะค่ะไม่แน่ใจว่า173เนี่ยจะสูงกว่าเดิมหรือว่าต่ำกว่าเดิมแต่ว่าไตรกลีเซอไรด์ค่ะจะเห็นว่ายังสูงอยู่ทีเนี้ยตัวของการลดน้ำหนักอะค่ะจริงๆอะโปรตีนนะคะมันควรทานเพื่อที่ว่าจะป้องกันการสลายของกล้ามเนื้ออย่างที่บอกไปอะค่ะเคทีนินจะได้ลดลงด้วยอันที่1นะคะถ้าคือทานไม่พอก็จะกลายเป็นว่าเคทีนินก็จะสูงขึ้นได้เหมือนกันในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติคำนวณได้36อะค่ะแต่ถ้าเราคิดจากตัวของน้ำหนักถ้าเกิดในมันมีคนผู้ป่วยที่น้ำหนักเกินค่อนข้างเยอะอะค่ะแก็บระหว่างน้ำหนักปัจจุบันช่องว่างระหว่างน้ำหนักปัจจุบันกับน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะมันห่างกันมากในกรณีนี้นะคะพอมันห่างกันมากปุ๊บอะค่ะตัวของน้ำหนักที่จะใช้อะค่ะมันจะเป็น ideal body weight ไม่ได้แล้วจะเป็นน้ำหนักที่ควรจะเป็นไม่ได้แล้วเพราะมันห่างกันเกินไปมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่ว่าจะขาดโปรตีนเพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำหนักตัวหนึ่งที่ว่าต้องให้นักวิทยาศาสตร์หรืออะไรเงี้ยค่ะคำนวณขึ้นมาให้เรียกว่า adjust body weight ก็คือน้ำหนักค่ากลางของในณขณะนั้นที่ควรจะทานตอนนี้ค่ะถ้าเราคิดว่าโอเคใช้ ideal body weight เลยก็ได้คำนวณง่ายๆเลยมันได้36ซึ่ง36เนี่ย
มันก็คือเป็นปริมาณที่น้อยที่สุดที่ควรจะได้รับแล้วพอกินต่ำไปกว่านั้นอีกค่ะกลายเป็นว่าโปรตีนจะไม่พอแทนทีนี้ต้องถามว่าการทำงานและเรี่ยวแรงยังมีอยู่หรือเปล่าหนึ่งและสองคือเหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้หญิงประจำเดือนมาหรือเปล่ายังมีประจำเดือนอยู่หรือเปล่าแล้วก็อ่อนเพลียง่ายหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็น้ำหนักที่ลงอะค่ะแรกๆอะค่ะน้ำหนักมันจะลงค่อนข้างเร็วเพราะมันเป็นน้ำหนักน้ำแต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าเรากินโปรตีนไม่พอค่ะน้ำหนักกล้ามเนื้อจะกลายเป็นกล้ามเนื้อที่มันหายไปพอกล้ามเนื้อมันหายไปเนี่ยมันจะกลายว่าเราจะไม่ค่อยมีแรงจะอ่อนเพลียง่ายอันนี้ก็เป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะคะตอนนี้คือถ้าสมมติว่าถ้าให้แนะนำตอนนี้คือพยายามทานเนื้อสัตว์ให้ได้36 กรัมก่อนดีกว่าจริงๆมันได้ถึงต้อง40นะสิ่งที่เราจะเจอกันสิ่งที่เราจะเจอกันในคลินิกคือคนกลุ่มนี้จะน้ำหนักตัวลงเร็วและกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยมันจะหายไปเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมามันอาจจะทำให้ล้มวูบหน้ามืดใช่แล้วก็มันก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมาแล้วก็เหมือนอย่างที่อิงบอกมันไปสลายกล้ามเนื้อสิ่งที่ตามมาก็คือการทำงานของไตเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วและทานโปรตีนไม่พอและยิ่งถ้าทานน้ำไม่พอด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยมันอาจจะไม่ใช่แค่ไตอย่างเดียวมันอาจจะมีโรคที่จะทำให้รู้สึกว่าปริมาณของน้ำในตัวมันน้อยอาจจะทำให้วูบหน้ามืดเวียนศีรษะตามมาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณของอาหารที่ต้องทานอีกสักหน่อยเนี่ยค่ะในเคสเนี้ยค่ะเพราะว่าเพิ่มปริมาณของโปรตีนหน่อยค่ะคือจะทาน2 มื้อเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะก็คือทานได้แต่อย่างที่บอกไปว่าการเขาเรียกว่าคนลดน้ำหนักอะค่ะสิ่งที่ห่วงแหนไม่ว่าจะเป็นลดน้ำหนักแบบไม่ว่าจะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคค่ะเทรนเนอร์หรือว่าเทรนเนอร์ก็ตามเขาจะบอกว่าสิ่งที่ห่วงแหนมากที่สุดของคนน้ำหนักก็คือกล้ามเนื้อค่ะกล้ามเนื้อยังต้องอยู่เพราะถ้ากล้ามเนื้อเราสมมติว่าคนกล้ามเนื้อเยอะๆค่ะอัตราการเผาผลาญเขาจะสูงกว่าคนที่กล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดถ้าคนกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยต่อให้เขากินข้าว1 จานเขาอาจจะไม่ได้ทำให้น้ำหนักเขาขึ้นด้วยซ้ำเพราะอัตราการเผาผลาญเขาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ในกรณีนี้เนี่ยพอเวลาเป็นเคสลดน้ำหนักค่ะเราอยากให้ดูว่าคือเราเรี่ยวแรงเราหายไปหรือเปล่าแล้วเราออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าถ้าในกรณีนี้เนี่ยลดน้ำหนักภายใน5 เดือนแล้วลงขนาดนี้ค่ะมันลงค่อนข้างเยอะอะค่ะมันอาจจะมาจากว่า1คือการคุมอาหารด้วย2คือมีออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าถ้ามีออกกำลังกายก็ย้อนกลับไปอย่างที่พี่อ้อบอกค่ะน้ำพอหรือเปล่าเพราะไม่งั้นก็เสี่ยงต่อการบูบได้เพราะน้ำตาลสะสมในเลือดเขาก็ค่อนข้างต่ำอะค่ะ 5.3 ก็ถือว่าโอเคเลยแหละแต่น้ำตาลตัวของน้ำตาลในเลือดที่เมื่อกี้บอกเหมือนจะได้ยินว่าประมาณ90 กว่าไหมคะน้ำตาลค่าน้ำตาลนะคะอันนี้จดไม่ใช่90 กว่าใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าอายุเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะมันก็จะเสี่ยงต่อการวูบน้ำตาลตกอะไรได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องกลับมาดูก่อนแต่ทีนี้เป็นห่วงเรื่องไตรกลีเซอไรด์ที่มันเกินนะคะอันนี้คือสงสัยว่ามันสูงมาตั้งแต่ต้นแล้วมันค่อยๆลงหรือว่ามันเพิ่งสูงเพราะว่าอย่างในกรณีบางคนที่จำกัดโปรตีนนะคะเขาจะไปเลือกหาแป้งปลอดโปรตีนคีโตใช่มันจะเป็นแป้งปลอดโปรตีนคีโตไม่ค่อยคีโตคนไข้ไตไม่ค่อยค่ะเพราะคนไข้ไตจะกังวลเรื่องเนื้อสัตว์มากกว่าค่ะเขาจะไปหาพวกแป้งปลอดโปรตีนซึ่งแน่นอนค่ะแป้งปลอดโปรตีนชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นแป้งแค่มันไม่มีโปรตีนเท่านั้นเองแต่มันก็ทำให้น้ำตาลขึ้นได้เหมือนกันอย่างเช่นวุ้นเส้น1 ทัพพีวุ้นเส้นสุก1 ทัพพีน้ำตาลก็เท่าข้าว1 ทัพพีเหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดเราแค่ว่ามันต่างกันแค่โปรตีนประมาณ0 กว่าเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เหมือนกับว่าเรามาคุยกันไลน์ OA อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าเขาได้คุยกับอิงก็จะคำนวณแล้วการที่หักโปรตีนทุกอย่างใดๆออกไปแล้วเหลือแต่เนื้อสัตว์ล้วนๆให้แล้วคุณก็ไปกินให้ได้ตามเกณฑ์นั้นมันจะได้ป้องกันการสลายของกล้ามเนื้อด้วยอย่างในกรณีเนี้ยค่ะก็คืออยากจะรู้แค่ว่าไตรกลีเซอไรด์ค่ะก่อนหน้านี้มันสูงกว่านี้หรือเปล่าแล้วยังกินแป้งปลอดโปรตีนอยู่หรือเปล่าเพราะว่า2 มื้อมีอาการหิวระหว่างมื้อด้วยหรือเปล่าแล้วมันจะส่งผลถึงอารมณ์ด้วยนะคะหงุดหงิดหมอยังเหลืออีก4หมอค่ะกินพี่อ้อค่ะได้ค่ะนี่จะเบรกตรงไหนค่ะหมอยังเหลืออีก4 เคสคำถามยาวมากค่ะแล้วก็อาจจะต้องจบภายใน1 ชั่วโมงเดี๋ยวเผื่อท่านอื่นเขาจะเผื่อจะมีอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากสำหรับคำตอบยาวมากนะคะเดี๋ยวเราไปเคสอื่นกันหน่อยเดี๋ยวมีท่านอื่นเขารอจ้ะก็เบลอเลยหมอ ก็เดี๋ยวสรุปให้ระหว่างหมอกำลังเบลอค่ะก็คือสำหรับเคสนี้ค่ะก็คือว่า
พยายามทานเนื้อสัตว์ให้ได้ประมาณ36 กรัมเนี่ยค่ะคือ36ก็คือ36แหละพยายามอยากให้ต่ำไปกว่านี้แล้วก็ระวังเรื่องแป้งปลอดโปรตีนหรือเรื่องน้ำตาลด้วยเพราะว่าตัวของไตรกลีเซอไรด์ขึ้นแล้วทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเนี้ยต้องการลดน้ำหนักก็อาจจะทานผักใบเพิ่มขึ้นก็ได้แต่ขอให้เลือกเป็นผักใบสุกเพราะว่ากลัวว่าโพแทสเซียมจะมีปัญหาเราไปหาผักใบด้วยก็ได้ค่ะมันก็ได้เหมือนกัน ไม่ทันแล้วเดี๋ยวหมอยกไปให้แพทตอบวันพุธดีกว่า วันพุธ น่าจะยาวกันเดี๋ยวเราจะต้อง ผิดแผนนิดหน่อยไม่เป็นไรเราชอบตอบยาวๆกันใช่ไหม ก็ท่านนี้นะคะถามมาว่า Official Line ทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่ไว้ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ท่านนี้ค่ะ อันนี้เราตอบกันเล็กๆนะคะปลาทูน่ากระป๋องค่ะในน้ำแร่หรือน้ำมันมะกอกนะคะเอามาทำข้าวผัดได้ไหมคะไตระยะ 4เบาหวานความดันเกาต์ค่ะ อืม ได้ ได้ ค่ะ ครับผม ได้ค่ะ แล้วก็เอาปริมาณก็คือปลาทูน่าก็คือเนื้อสัตว์นะคะ ก็คำตวงตามปริมาณโปรตีนที่คนได้รับเลยค่ะ ไม่มีปัญหา แต่มียูริกด้วยนะคะ เนี่ยปลาทูน่าก ระป๋องเลย ก็ปลาทูน่า อันนี้ท่านนี้อะไรนะ ใช้ไปลงไป ประมาณเท่าไหร่คะหมอลืมเหมือนกันพี่อ้อพอทราบปะ ไปลงทะเบียนรับบริจาคไตถ้าไปตามโรงพยาบาลของรัฐมันไม่เสียเลยนะคะก็คือมันจะเสียตอนช่วงตรวจเนื้อเยื่อค่ะ ก็ต้องไปคุยในแต่ละนโยบายของแต่ละโรงพยาบาลว่าเขาเสียเท่าไหร่อะค่ะแต่ถามว่าค่าใช้จ่ายไม่สูงค่ะ ก็จะมีตรวจเนื้อเยื่อตรวจตอนขั้นตอนนี้ถึงจะเสียค่ะ แต่โดยปกติถ้าไปพบคุณหมอเนี่ยไม่เสียอยู่แล้วค่ะ เกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายสมมุติว่าตรวจเนื้อเยื่ออะไรนี่พี่อ้อลองประมาณเป็นตัวเลขให้หน่อยได้ไหมคะว่าประมาณ อันนี้จำได้ไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหามาว่า เพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเขาอาจจะคิดไม่เท่ากัน แต่ว่าก็จะมีราคากลางของสปสช.อยู่ค่ะ ขอติดไว้ก่อนค่ะว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่อ้อมาถามใหม่นะคะ หมอนัด ค่ะ จับตัวพี่อ้อไว้ทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ท่านใดจะถามมีแบบสิทธิ์นะคะ หมอไม่ค่อยรู้ ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพยาบาลพี่อ้อเนี่ยแหละค่ะรู้เยอะมาถามใหม่รอบหน้าท่านนี้นะคะเจอซีสไตไซน์นะคะ อันตรายไหมโอ้ซีสนี่กว้างมากเลยซีสเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่แบบคุณหมอก็จะดูให้เองนะคะ ว่าซีสเป็นซีสหน้าตาธรรมดาหรือว่าซีสหน้าตาอันตรายนะคะ ถ้าอันตรายคุณหมอก็จะบอกออก ส่วนใหญ่แล้วคำว่าซีสมักจะไม่ค่อยอันตราย แต่มีซีสอันตรายได้นะคะ อันนี้คุณหมอที่เป็นคนอัลตราซาวด์ที่เป็นคนตรวจเนี่ยค่ะจะบอกทีนึงนะคะท่านนี้นะคะปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ก็ค่ะท่านนี้อะไรเอ่ย ออกกำลังเดิน GFR 10นะคะ ออกกำลังกายตอนเช้านะคะ3 กิโลตอนเย็นอีก2เราจะเดินได้แค่ไหนหรือจะกินได้แค่ไหน เราจะเดินใช่ไหมเราจะเดินได้แค่ไหน จะเดิน บอกยากนะคะว่าจะเดินได้แค่ไหนจริงๆใครออกกำลังกายเนี่ยหมอสนับสนุนมากๆนะคะจะทำให้ท่านแข็งแรงขึ้นเองนะคะ ทีนี้แนะนำยังไงเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็ข้อ1ดีไหมดีนะคะ ถ้าเกิดทำได้ข้อ2ก็คือเริ่มต้นแต่น้อยๆก่อนนะคะบางท่านที่ออกกำลังกายแล้วแข็งแรงอยู่แล้วท่านไม่ได้เป็นไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะออกกำลังกายแล้วท่านก็ไม่เหนื่อยแข็งแรงสบายดีอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งความเยอะน้อยของการออกกำลังกายของแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหกว้างมากเลยขึ้นตั้งแต่แบบ ออกแป๊บนึงแล้วอย่าเพิ่งออกเลยค่ะจนถึงแบบเชิญตามสบายเลยค่ะความแข็งแรงของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แต่จะแนะนำว่าค่อยๆออกกำลังกายนะคะ จะเจอบางเคสที่แบบว่าตกกระจายเพิ่งจะมารู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตแล้วก็ออกกำลังกายใหญ่เลยหวังว่าไตจะดีขึ้น อย่างนั้นเราไม่ชอบนะคะ ก็คือค่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านทำออกกำลังกายประมาณนี้แล้วไม่มีอะไรนะคะ อยากจะเพิ่มค่อยๆเพิ่มที่หลังนะคะ จิบน้ำด้วยนะคะจิบน้ำด้วยนะคะ จิบน้ำ ถ้าเป็นออกกำลังกาย ถ้าเป็นตามมาตรฐานของสมาคมโรคไตก็จะแนะนำว่าให้ออกอาทิตย์หนึ่ง5 ครั้งครั้งหนึ่งไม่ประมาณ30 นาทีแต่อันนี้ก็ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ตายตัวก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าคนไหนที่รับได้ขนาดไหน หรือพูดง่ายๆว่าไม่เหนื่อยเกินไปอันนี้จะดีที่สุดอะค่ะ ท่านนี้นะคะบอกว่าค่าไต 1.2 คันหรือเปล่านะคะส่วนใหญ่ค่าไต 1.2 ไม่ได้คันนะคะต่อไปนะคะท้องผูกพี่อ้อมีแนะนำเรื่องท้องผูกไหมคะว่าทำยังไงใช้ยาระบายไม่ถ่ายก็อาจจะต้องในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายช่วยได้นะคะในเรื่องของการ
เล่นโยคะมันจะมีท่าโยคะที่บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะที่ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ลำไส้มันมีการเคลื่อนไหวหรือการกินพวกผักผลไม้ใช่ไหมคะอิงผักเนี่ยก็จะต้องเป็นผักที่มันโพแทสเซียมต่างผักใบแล้วก็ผักที่ผ่านการต้มหรือผ่านการลวกมาแล้วค่ะไม่งั้นเดี๋ยวโพแทสเซียมขึ้นเพราะเป็นไตรระยะ 5ใช่เราไม่ได้ห้ามทานผักนะคะ เน้นเห็นไหมคะเขาเรียกว่าผักใบนะคะผักใบ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำค่ะกลับไปหาน้ำด้วยน้ำด้วยค่ะ น้ำไปเรื่อย น้ำด้วยค่ะ น้ำเพราะน้ำอาจจะจิบบ่อยๆก็ได้มัน ใน ได้เหมือน ระ กั ยะ น 5อันนี้ไม่ทราบว่ามันมียาที่จะทำให้ท้องผูกหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่บางตัวเนี่ยถ้าไตระยะ5คุณหมออาจจะให้พวกแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งมันจะทำให้ท้องผูกได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูด้วยค่ะ ค่ะ ก็ต่อไปนะคะอายุ47ปีนะคะสูง168ค่ะน้ำหนัก57 GFR 20นะคะน้ำหนักลงเรื่อยๆวันหนึ่งจะทานโปรตีนได้เท่าไหร่นะคะโอเคทานเท่าไหร่คะนี่ค่ะอายุ47ใช่ไหมคะสูง147.8น้ำหนักลดลงเรื่อยๆเนี่ยต้องดูแล้วน้ำหนักลดลงเรื่อยๆเนี่ยต้องดูก่อนว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่าเนี่ยแล้วเบาหวานคุมได้ไหมผู้หญิงค่ะผู้หญิงเนื้อสัตว์เหรอคะได้ประมาณ8ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะ7-8ช้อนโต๊ะต่อวันอันนี้ในกรณีที่ว่าไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้คำนวณสดมากเลยนะใช่ค่ะเป็นเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์อันนี้ไม่ต้องไปหักอะไรใดทั้งสิ้นแล้วค่ะเนื้อสัตว์ล้วนๆค่ะ7-8ช้อนโต๊ะต่อวันหมายก็คือว่าถ้าทานอันนี้เสร็จปุ๊บท่านยังสามารถมีไปทานข้าวแป้งทานผักผลไม้ได้นะคะโอเคไม่ต้องไปหักใดๆทั้งสิ้นค่ะเนื้อสัตว์ล้วนๆค่ะ7-8ช้อนโต๊ะค่ะท่านนี้หมอไปก่อนเนอะอันนี้แบบว่าอันนี้ท่านนี้อาจจะไม่ได้ถามมานะจะตอบอะไรท่านนี้แล้วกันชีเป็นฟองมากนี้ไปตรวจปัสสาวะก่อนนะคะว่ามีโปรตีนเท่าไหร่ GFR 60ไม่น่าปัสสาวะเป็นฟองเลยนะคะไม่แน่ค่ะบางทีแบบว่าไม่ได้ขึ้นกับ GFR ก็ได้ค่ะบางทีแบบว่าเป็นพวกเนฟโฟติกอะไรเงี้ยค่ะที่ GFR ยังดีก็ได้ท่านนี้นะคะเคตานีน 0.4 0.94 เห็นไหมพอเริ่ม1ชั่วโมงนี่สมองจะไปเลยต้องลิมิตตัวเองเจ๊มาทำไมคะก็ไปไหนไม่รู้หมอจะได้แค่1ชั่วโมงให้แค่ซินเดอเรลล่าจะต้องไปแล้วนะคะอันนี้ค่าไตปกติเลยนะคะเนี่ยไม่มีประวัติการผลเลือดของครั้งก่อนๆอันนี้ถือว่าปกติเลยค่ะเห็นไหมอันนี้ทีมดูแล้วเฉยๆนะคะก็คือว่าอาจจะกินน้ำน้อยก็ได้ค่ะช่วงที่ไปเจาะครั้งนี้ค่ะก็เลยกังวลโอเคมีโปรตีนอีกแล้ววันนี้เรามีนักกำหนดอาหารนะคะเดี๋ยวจิ้มให้นะคะเดี๋ยวอิงจิ้มให้ผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ยผู้มีค้าไม่มีค้าเลยไม่มีค้าไม่มีครับเลยเราไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงเขาถามให้ตัวเองถ้าถามให้ตัวเองก็จะเป็นผู้หญิงค่ะแต่ถ้าถามให้เป็นผู้ชายถ้าถามให้คนอื่นก็อาจจะเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงแต่ชื่อเขาเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้ค่ะเป็นนะชื่อคุณสุดาสมมติว่าเป็นผู้หญิงก็ถามให้ตัวเองก่อนเนาะถามให้ตัวเองก่อนนะพิมพ์ทักกับครับให้หมอหน่อยนะคะเพื่อความแยกว่าท่านเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าถามให้แบบตัวเองหรือว่าญาตินะคะจะได้รู้เพราะว่าเราแยกกันเดี๋ยวคำนวณแล้วมันมีต่างกันเป็นช้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าผู้หญิงก็อยู่ที่ประมาณ6ช้อนโต๊ะค่ะแต่ถ้าผู้ชายก็เป็นประมาณ7เลยค่ะใช่ค่ะนี่เราเนื้อสัตว์นะคะเขาเรียกอะไรนะไม่ทำอย่างอื่นแล้วนะคะแฮนด์เมดมากเลยแฮนด์เมดไม่มีโทษไม่มีแผลไม่มีอย่างอื่นนะคะก็จะอยู่ที่ถ้าผู้หญิง6ช้อนโต๊ะค่ะถ้าผู้ชายถามให้คนอื่นผู้ชายก็จะเป็น7ช้อนโต๊ะค่ะอันนี้แบบใช้ชีวิตปกติเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ได้มีย่องมีย่ายอื่นเลยไม่ได้คำนวณใดๆทั้งสิ้นค่ะตามข้ ไม่ อมู มี ลที่ ภาวะ ให้ แทร มาก ซ้อน ไม่มีค่ะ โอเค ท่านนี้นะคะ สูง165นะคะ หนัก64อายุ58ถามว่าเป็นไตระยะไหน เดี๋ยวนะไม่จริง อันนี้ให้คุณหมอห ห นิ นึ่ ง ง ตอบเล ต้ ย อง ค่ะ 1 ชั่วโมงเดี๋ยวนะ ไปดูค่ะท่านไปดู EP 3 นะคะ เองค่ะหมอแบบบอกหลายรอบแล้ว ไปดู EP 3 นะคะ EP 3 ไตระยะไหน แปลผลอย่างไรนะคะ ไปดูเองเลย เดี๋ยวplaylist เดี๋ยวหาก่อน ระยะ 3 เพราะว่าจริงพอเวลาครบซินเดอเรลล่าจะไปจริงๆคือแบบว่าพอครบไตระยะไหนแปลผลอย่างไรไตระยะไหนนี่ ระยะ 3เคสนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไปคุมโรคเกาต์ นี่ ให้ นี่ ได้ นะ นะคะ คะ ไตระยะไหนแปลผลอย่างไรนะคะ EP 3 ไปดู ค่ะ หมอเจอแล้วค่ะ ไปคุมเรื่องโรคเกาต์ให้ได้นะคะ แล้วก็ไปพบคุณหมอต่อมลูกหมากโตเพื่อที่ไม่ให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือทำให้ปัสสาวะมันไหลออกคล่องดีนะคะ โอเค ท่านนี้มีนักกำหนดอาหารมานี่คนไข้ก็ถามเรื่องนักกำหนดอาหารหลายเคสอ่านไม่หมดงงเดี๋ยวเป็นผู้ชายนะคะ36 ปีค่ะสูง178หนัก84นะคะอันเนี้ยอิงก็ลองใช้คำว่าอิงคำนวณให้อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นการคำนวณพื้นฐานเลยเนาะแต่จริงๆรายละเอียดในการที่แบบว่าจะมาคุยอย่างเงี้ยจะมีถามลึกๆแล้วอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีลึกๆอีกอะใช่ไหมคะจะต้องมาถามรายละเอียดเติมน้ำหนักเป็น มันต้องถามว่า คือต้องถามทั้งว่าน้ำหนักลงไหมลงแบบว่าปุ๊บปั๊บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำหนักขึ้น แต่ว่าถ้าบางคนน้ำหนักไม่ลง มันก็จะต้องดูว่าไม่ลงแล้วมันมีบวมหรือเปล่า หรือว่าค่าผลเลือดเป็นยังไงก็ที่ผ่านมามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคำนวณแบบว่าเอาคร่าวๆเลยถ้ามีแค่ตัวของเขาเรียกอะไรคะส่วนสูงมาให้มันกดส่วนสูงมาให้ระยะไตมาให้อะไรมันกดปุ๊บเดียวมันก็ออกแล้วค่ะแต่ทีเนี้ยมันต้องมีหลายปัจจัยที่มันต้องคำนึงถึงด้วยว่ามีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าบางคนน้ำหนักตัวลงมาโดยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็จะไม่ได้ละมันอาจจะต้องไปคำนวณถึงอย่างอื่นด้วยบางคนก็เคทีนินพุ่งพรวดโดยที่ไม่แบบว่าคุมไม่อยู่เลย BUN ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคำนวณเรื่องของตัวโปรตีนนะคะก็คือว่าอันนี้มันเป็นรายละเอียดส่วนบุคคลถ้าสมมติว่าได้คุยกันนะคะก็คือจะถามรายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะส่วนมากถ้ายิ่งโทรไปคุยก็คือจะชั่วโมงกว่าตลอดเลยเพราะว่าถามเยอะถามแยะมันควรจะ อะไรเนี่ย มันควรจะมีผลเลือดอันก่อนด้วย จะได้มาดูเปรียบเทียบเพราะบางทีเอามาให้เราดูช็อตเดียวเราไม่รู้ว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลงอะค่ะ ใช่ค่ะมันต้องดูก่อนดูหลังด้วยใช่ค่ะอย่างน้อยก็มีสัก2 ครั้งที่จะได้มาดูเปรียบเทียบกันได้2 ถึง 3 ครั้งอะมาครั้งเดียวโดดเนี่ยอันนี้จะคล้ายๆแบบถ้าเกิดถามแล้วเราตอบได้ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะออกแนวคล้ายๆกับว่าตั้งคอมพิวเตอร์ตั้งเครื่องคิดเลขเอาไว้แล้วก็กดให้อย่างเงี้ยแต่ว่ารายละเอียดของแต่ละเคสแต่ถ้าเครื่องคิดเลขอันนี้ขอเครื่องคิดเลขอันนี้ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขนี้ก็ขอข้อมูลอย่างอื่นด้วยค่ะจะได้แน่ๆได้ชัวร์แน่ๆว่าแบบว่าเราจะได้ชะลอกันได้จริงๆอะค่ะเพราะถ้าไม่งั้นคือถ้าคำนวณไปให้คร่าวๆบางคนก็จะแบบว่าฉันกินแล้วทำไมยังค่ายังสูงอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โอเคแต่หมอขอว่าถ้าเกิดท่านใดจะปรึกษานะคะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไปช่วยลิสต์ผลเลือดให้หน่อยนะคะดูไม่ไหวผลเลือดเช่นผลเลือดเรียงซีรีส์ใช่ไหมคะเรียงซีรีส์มาให้หน่อยเพราะว่าแค่การที่จะนั่งดูแล้วเรียงเนี่ยบางทีโชว์แสบลูกตาเหมือนกันงั้นก็ไหนๆจบด้วยเคสนี้นะคะหมอโชว์มาแล้วตอบให้หน่อยค่ะว่าอันนี้ถามอะไรกันบ้างขอปิดด้วยเคสนี้แล้วกันตายระยะไหน GFR 86.5โอ้ชิวๆเลยค่ะระยะ2อันนี้ไม่ต้องคุมโปรตีนด้วยซ้ำอันนี้ไม่ต้องใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะกินน้ำให้พอออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้ได้ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเครียดค่ะไม่ต้องเครียดด้วยว่าแบบว่าไตจะเสื่อมแต่ปัญหาของเขาเนี่ยอยู่ที่ยูริกเริ่มสูงไปคุมอาหารพวกยูริกค่ะเครื่องในศาสตร์ค่ะค่ะโอเคหมอจะจบด้วยว่าอาจจะไม่ได้เป็นโรคไตนะคะท่านดูก่อนว่าจะเป็นไตระยะ2หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้เป็นนะคะเพราะว่าให้มาเนี่ยค่ะโปรตีนก็ไม่ได้รั่วนะคะ
อยากให้ไปดูอัลตราซาวน์นะคะถ้าดูอัลตราซาวน์แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะปรากฏว่าปัสสาวะก็ไม่มีโปรตีนจริงท่านอาจจะไม่ได้เป็นโรคไตด้วยซ้ำเจอบ่อยๆก็คือแข็งแรงออกกำลังกายเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วกล้ามเนื้อเยอะเคตานินจะขึ้นพอเคตานินขึ้นปุ๊บแปลผลมาเป็น GFR ทีไรนะคะเกิดเรื่องทุกทีเลยว่าเป็นโรคไตบางทีอาจจะไม่ได้เป็นนะคะอยากให้ไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมมีโอกาสจะไม่ได้เป็นโรคไตก็น่าจะค่ะอิงว่าไงคะกรณีนั้นนะคะกรณีของเคสสุดท้ายค่ะก็คือจิบน้ำเปล่าเพิ่มขึ้นก่อนอย่างแรกแล้วก็พยายามดูวันนี้เหมือนพูดหลายรอบเรื่องจิบน้ำจิบน้ำเปล่าก่อนค่ะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆจิบบ่อยๆอย่าให้ปากแห้งคอแห้งค่ะแล้วก็ดูของเรื่องของโปรตีนอะค่ะยังไม่ต้องไปคำนึงถึงมันก็ได้เอาโรคเดิมก่อนค่ะโรคเดิมที่เราเป็นอยู่ไปคุมให้มันดีก่อนยูริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุมให้มันดีก่อนแล้วมันก็อาจจะห่างไกลจากการไตเสื่อมก็ได้เพราะว่าก็อายุก็ยังน้อยด้วยหมอจะบอกต้องฟังพวกเรานี่ต้องฟังบ่อยนะคะฟังบ่อยและฟังเยอะเพราะว่าจะบอกไม่ค่อยครบมันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะแบบมันมีรายละเอียดอ่ะใช่ไหมคะพี่อ้อใช่ไหมอีกใช่ค่ะ มีรายละเอียดแบบมันโรคพื้นฐานด้วยแล้วก็การในเรื่องของการใช้ชีวิตการรับประทานอาหารทุกอย่างมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมดส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยก็จะกินน้ำน้อยกินน้ำไม่พอแล้วก็ยิ่งคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยเราจะเจอบ่อยเลยว่าพอน้ำไม่พอเนี่ยมันจะทำให้ GFR มันขึ้นมันอย่างเคสสุดท้ายเนี่ยก็คือปัสสาวะสีเข้มเนี่ยมันต้องคิดแล้วว่าหนึ่งเขาทานน้ำไม่พอหรือเปล่าทำไมปัสสาวะสีเข้มค่ะโอเคคุณหมอจะขอปิดไว้อย่างนี้อีก4ท่านไม่แน่ใจว่าฟังหมออยู่หรือเปล่านะคะที่หมอนัดไว้ว่าจะไลฟ์วันนี้ในไลน์ Official นะคะขอแน่ยกยอดไปวันพุธแต่ว่าสัญญาว่าเดี๋ยวของท่านนี่จะเป็น4เคสที่หมอจะเล่าก่อนเลยนะคะขออภัยวันนี้ไม่ทันแล้วต่อไปเดี๋ยวมึนแล้วเดี๋ยวเริ่มตอบผิดตอบถูกแล้ววันนี้ลาพี่อ้อขอบคุณแขกนะคะขอบคุณพี่อ้อขอบคุณอินม่านะคะเดี๋ยวไว้ค่อยนัดกันใหม่แล้วเดี๋ยวหมอค่อยมาบอกทีนึงนะคะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแป๊บ